ตอนนี้อยู่ไหนแล้วตอนนี้อยู่คาตะเกียบเป็นไงบ้างเหนื่อยเหนื่อยมากมันชันมากอะลองส่องลงไปเลยมันแบบมันชันมากเห็นไหมเหลืออีกเยอะนะเลยนั่นอะไม่คือขึ้นไปอีกหักไม่ไหวแล้วมึงก็เห็นทางลงกูรู้สึกว่าแบบเห็นพี่ไหมฝรั่งเห็นพี่ไหมตรงนี้ทำได้ยังเหนื่อยขนาดนั้นMy boy like a queen, unlike one you've ever seen. He knows how to love me better. A hit of dopamine, higher than I've ever been. He knows how to love me better. Cause you're safe like springtime, short days, long nights, boy. Tell me all the ways to love you.Cause you taste like lucky strikes. You drag my light, boy. Tell me all the ways to love you. Yeah, yeah. Tell me all the ways to love you. Oh, tell me all the ways to love you. สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะไปซีนสเปซเหมือนเดิมเรามีสมาชิกใหม่ให้หลบก่อนเรามีสมาชิกใหม่เจนจุนทามาศนะฮะนิธิไทยบูลวันนี้นะคะแล้วเขาก็จะไปกับเราใช่มาตั้งแต่เช้าแล้วจ้าเขาจะไปชายหาดวันนี้เราไปกันกี่ทริปบ้างคะตั้งแต่เช้าวัดหัวหินก่อนแล้วก็ไปเขาตะเกียบแล้วก็ชายหาดตะเกียบแล้วก็ไป4 มิติอะไรภาคไทย4 มิติใช่แล้วต่อมาก็คือเราจะไปซีสเปซซึ่งเป็นที่เดิมซึ่งเมื่อวานเลยเพิ่งมาแนะนำเราที่ผ่านไปครึ่งวันแล้วยังเก็บไม่ครบไงแล้วคือถ้าเราไปตอนเย็นอ่ะมันจะดีตรงที่แสงมันจะสวยมากๆโดยเฉพาะแสงตอน5 โมงเย็นตอนเย็นเรามีแทนไปเล่นหาดที่หัวหินใช่ก็เลยแบบอยู่ได้ไม่นานกลับหน่อยมีรีวิวภาพ4 มิติไหมคะเป็นรีวิวภาพ4 มิติเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปแล้วก็จะมีรูปขึ้นใส่ภาพตึ้งจะทำรีเสิร์ชขึ้นให้นะคะไปค่ะคนต่อเปิดเอาครึ่งนึงก่อนมีการถ่ายภาพนะคะไม่ได้อะได้ไหมไม่ได้บอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะตอนนี้อยู่ไหนร้านโอ้กูก็รู้แล้วว่าอยู่ร้านอะไรตรงบนที่เขาไหนตอนนี้อยู่ร้านนี้ Studio by the Sea Sea Space หัวหิน35นะคะอันนี้อร่อยมากชาอร่อยมากอันนี้อะไรนะเหมือนแบบหอมดูน้ำผึ้งมะนาวโซดาอร่อยมากสดชื่นแฟนเลยเหรอวะถูกใจเลย Certain things you just can't refuse. She wanna ride me like a cruise, and I'm not trying to lose. Then you're left in the dust, unless I stuck by you. You're a sunflower. I think your love would be too much. สตรีทฟู้ดที่ทาทูทางมากวันนี้ทำอะไรบ้างวันนี้ทำตอนเช้าตื่นมาก็ไปกินข้าวที่ตลาดหัวหินใช่ปะแล้วก็ไปหาเจนแล้วไปลงทะเบียนเรียนก่อนหัวร้อนมากไปลงทะเบียนเรียนก่อนเสร็จแล้วก็ไปหาเจนเจอเจนแล้วก็ไป
เขาตะเกียบเขาตะเกียบเสร็จก็ไปหาดตะเกียบ อ่าฮะ แล้วก็ไปอาร์ตแกลเลอรี่ก็คือ34มิติ แล้วก็ อ่า ไปซีนสเปซอีกรอบหนึ่งเพราะว่าติดใจ อ่า แต่ว่าวันนี้ยกให้เดอะเบสก็คือเขาตะเกียบเพราะว่ามันมีชายหาดด้วยมันได้แบบทะเล เสร็จแล้วเราก็กลับห้องมาแบบนึงแล้วก็ไปชายหาดหัวหิน แต่ว่ามันดึกแล้วเพราะว่าเรารอรถนานมาก ก็เลยแบบไม่ได้ถ่าย แล้วก็ไปส่งเจนที่มาร์เก็ตวิลเลจจากนั้นเราก็เดินมาเรื่อยๆดูแผนไปนะครับ เดินไปเรื่อยๆอ่าฮะจนมาสู่ร้านนี้แค่นั้นอาหารเรามาถึงแล้วนี่มีอันนี้ด้วยหอยแครง มีหอยแครงลวกอันนี้อะไร อันนี้ตำซั่ว อ่าฮะ ปูดอง ไม่ใช่หอยดองปูดำใช่ไหม อ่า แล้วก็ลาบหมู อ่า แล้วก็ตำไทยไข่เค็ม อ่า ปีกไก่ทอดไอ้ยปีกไก่ย่างแล้วก็ไข่เค็มอันนี้ข้าวเหนียว พรุ่งนี้มีโปรแกรมว่าไง พรุ่งนี้ตอนแรกอะว่าจะนอน เพราะว่าแบบมันเหนื่อยมาหลายวันใช่ไหม อืม ก็นอนเต็มที่แล้วก็แบบกลับบ้าน แต่ว่าไม่ค่ะพรุ่งนี้จะไปทะเล ไปทะเล แต่เช้า ตอน เพราะว่านอนอะกลับบ้านไปก็ได้นอนไง ใช่ แต่ว่าหัวหินนะครั้งเดียวเท่านั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบไปเที่ยวไปหาหัวหินเสร็จแล้วก็อาจจะกลับมารอแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยกลับบ้านอีก โอเค พรุ่งนี้ก็จบทริปแล้วก็จะเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามชมค่ะ อีฟตอนนี้อยู่ไหน ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดฉัตรศิลานะคะ เป็นตลาดก็ค่อนข้างคล้ายๆโต้รุ่งแต่ว่าไม่โต้รุ่งขนาดนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นครั้งแรกที่เรามาเหมือนกันแล้วก็เลยมั่วนั่นเองเมื่อกี้เจอก็เลยแบบเดินเข้ามาหน่อยเพราะว่ามันสามารถตัดผ่านไปที่ในมาร์เก็ตได้ โอเค เราก็เลยแบบแวะมาเพื่อที่จะดูด้วย ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเราจะไปถึงในมาร์เก็ตกันกี่โมง โอเค